อาหารเจ้าแมวเหมียว3 ตัวลูกแมวเหมียวตัวเล็กนิดเดียวแมวจรนะคะข้างในก็จะเป็นตัวโตเนาะน่าจะเป็นแม่หรือลูกหรือเปล่าไม่รู้เจ้าแมวเหมียวหรือว่าแมวจรค่ะน้องแมวน่ารักค่ะเริ่มอิ่มแล้วออกมาอีกตัวนึงแล้วอีกตัวนี้สวยลูกแมวนะคะเพื่อน